ฝันที่สักครั้งหนึ่งในชีวิตเราอยากมาให้ได้อันตาร์กติกาอย่าให้พ่อได้เห็นคลิปนี้เลยนะกับการเยือนดินแดนทวีปสีขาวที่แทบไม่มีมนุษย์คนไหนอยู่ได้แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้แบกเป้เดินทางกว่า40วันค่ะและนี่คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางนี้ของเราอเมริกาใต้ดินแดนที่เต็มไปด้วยธรรมชาติสุดขั้วเกินจริงมากประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นคนญี่ปุ่นย้ายมาอยู่ที่นี่และภาพจำของคำว่าอันตรายตอนที่เราเดินมาไม่แกก็มีคุณป้าแบบเดินมาแล้วก็ชี้ที่กล้องเราไอ้โกโปรเนี่ยแล้วบอกว่าเก็บมันเข้าไป Tomar cuidado com o celular โอ้ระวังโทรศัพท์มือถือของคุณด้วยนะความสวยงามความอันตรายของผู้หญิงที่ต้องแบกเป้เที่ยวคนเดียวจะเป็นยังไงและมันอันตรายจริงไหมระหว่างทางของความฝันที่จะไปให้ถึงดินแดนสีขาวจะต้องเจอกับอะไรบ้างออกเดินทางไปด้วยกันค่ะกับการเดินทางไปยังทวีปสุดท้ายของเราอันตาร์กติกาและนี่ก็จะเป็นทริปที่นานที่สุดในชีวิตของเราที่เราจะเดินทางจากประเทศไทยไปยังอเมริกาใต้ที่จะเป็นจุดเริ่มต้นไปยังทวีปสุดท้ายของเราในชีวิตนี้นั่นก็คือขั้วโลกใต้เราจะเริ่มเดินทางกันนะคะจากเซาเปาโลค่ะมหานครที่ใหญ่ที่สุดในบราซิลนะแล้วเราก็จะนั่งรถบัสข้ามคืนค่ะไปยังน้ำตกอีกัวซูน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดและยังเป็นเส้นแบ่งพรมแดงระหว่างบราซิลและอาร์เจนตินาที่เรานะคะจะเที่ยวทั้ง2ฝั่งก่อนที่เราจะเดินทางด้วยรถบัสนอนอีกครั้งค่ะไปยังบัวโนสไอเรสเมืองหลวงของอาร์เจนตินาและเราก็จะเริ่มต้นนั่งเครื่องบินนะคะไปยังเมืองที่ใต้ที่สุดของโลกอย่างอูซัวยาจากนั้นค่ะเราก็จะเจอเพื่อนของเรานะคะที่รออยู่ที่นั่นก็คือพี่ทัสที่เราเคยเที่ยวที่โมร็อกโกด้วยกันนะคะและเรา2คนก็จะเตรียมตัวขึ้นเรือเพื่อมุ่งไปยังจุดหมายปลายทางหลักของเราในทริปนี้นั่นก็คืออันตาร์กติกาด้วยเรือใบที่จะพาเราเดินทางเป็นเวลา19วันค่ะกับบทบาทใหม่ที่เราไม่เคยเป็นกับการเป็นกะลาสีเรือครั้งแรกป่าช่องแคบเบรกหนึ่งในน่านน้ำที่อันตรายที่สุดของโลกเพื่อที่จะไปพบดินแดนใหม่ที่เราไม่เคยไปแต่ขั้วโลกใต้ไม่ใช่ปลายทางเดียวของเราในทริปนี้เพราะว่าหลังจากที่เรากลับมานะคะเราจะไปกันต่อค่ะอย่างดินแดนปาตาโกเนียเราจะไปพิชิตW Trek ค่ะหนึ่งในเส้นทางเดินป่าชื่อดังของโลกเป็นเวลา5วันแต่ทั้งหมดนี้ค่ะก็คือ40วันที่เราจะเล่าออกมาในแต่ละ EP และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางเซาเปาโลบราซิลMalas disponíveis somente na esteira de número 306. โอล่าอันนี้ตั้งหลักได้ละสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ข้างนอกตรงภายในอาคารสนามบินเรียบร้อยนะคะเมื่อกี้นี้คือตรงกงสุลน่ะเขาไม่ให้ถ่ายทำก็เลยเก็บกล้องก่อนแต่ว่าตอนนี้ฉันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าเราถึงที่เซาเปาโลประเทศบราซิลโดยสมบูรณ์การเดินทางที่แสนยาวนะทุกคนบินวันที่27ถึงวันที่29บ้าไปแล้วนี่คือไปแลนด์โอเวอร์ก็คือแบบไปนอน1คืนที่ LA ด้วยนะคะเพราะว่ามันนานเกินไม่ไหวว่าต่อเครื่องแบบหลาย10ชั่วโมงนะก็เลยไปนอน1คืนแล้วก็บินมาต่อนะคะเกือบ3วันอะบิน5โมงเย็นวันที่27ถึงตี 5:30วันที่29ยาวนานมากแต่ว่าก่อนที่เราจะทำอะไรใดๆเราขอแลกเงินก่อนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเอาตังค์ไปจ่ายค่าแท็กซี่อูเบอร์เพื่อที่จะเข้าเมืองนะแต่ว่าการแลกเงินในสนามบินอะเราจะแลกแค่แบบหลัก1,000-2,000พอเพื่อให้แบบมีเงินจ่ายพอแล้วก็พอเข้าเมืองเราค่อยจะไปหาที่แรกที่มันเรทดีๆกันนะ exchange ตรงนี้นะคะนี่ Hi I want the exchange money $60ได้เงินมาแล้วทุกคนแลกไปประมาณ60เหรียญนะ205ริวนะคะโอเคเดี๋ยวเราขอเก็บตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะต้องหา Uber เพราะว่าจริงๆแล้วในสนามบินนะทุกคนมันสามารถแบบนั่งรถไฟฟ้านั่งรถบัสนั่งรถสาธารณะอะไรเงี้ยเข้าเมืองได้แบบสะดวกมากๆแต่อย่างที่ทุกคนบอกว่าที่นี่คือ
บราซิล เราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าเหมารวมว่าอันตรายอาชญากรรมเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่า1คือเรามาคนเดียวเป็นผู้หญิงคนเดียว2คือเราไม่เคยมาเซาเปาโลถึงแม้ว่าเราจะเคยมาบราซิลที่ริโอเดจาเนโรมาเมื่อ3 ปีที่แล้วอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าถ้ามันแบบครั้งแรกมากๆอ่ะเราเน้นปลอดภัยดีกว่าเน้นแบบอูเบอร์เพราะว่าหลายๆรีวิวเขาก็จะบอกว่าแบบสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดในการเดินทางถ้าแบบมาโซโล่แบบนี้นะตัวคนเดียวอะที่ปลอดภัยที่สุดคืออูเบอร์เพราะฉะนั้นเราจะทำการเรียกอูเบอร์นะคะเพื่อที่จะไปโรงแรมของเรากันเราจะต้องไปรอที่ Terminal 3 Arrival Lower Level ป้ายอูเบอร์อยู่ตรงนู้นมองง่ายมากไม่ต้องต่อรถอะไรออกไปข้างนอกนะอึ๊บไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้โอเค just moment Capsula Hotel ว้าวโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันบน Uber นะคะหลายคนอาจจะกังวลพอดีคำว่าบราซิลไม่รู้ว่าภาพจำของแต่ละคนเกี่ยวกับประเทศบราซิลเนี่ยเป็นยังไงแต่ถามว่าถ้ารู้ว่าแบบอาชญากรรมสูงแบบว่ามันดูน่ากลัวมากเลยแล้วทำไมเราถึงเลือกมาคนเดียวใช่ไหมหนึ่งอย่างที่บอกว่าเราก็มีเป้าหมายของเรานะคะก็คือการที่จะไปขั้วโลกใต้ก็คือไปลงอูโซย่าใต้สุดของโลกเพื่อไปเจอพี่ทัชใช่ไหมแล้วก็แบบทำไมไม่ไปตรงๆเลยล่ะทำไมต้องแบบมาแวะบราซิลง่ายๆเลยทุกคนเราหลงรักในประเทศนี้จากครั้งที่แล้วถ้าใครที่ได้ย้อนไปดูเมื่อ3 ปีก่อนนะคะที่เราได้มาที่ริโอเดจาเนโรนะก็คือเทศกาลคาร์นิวาลที่เป็นเทศกาลแบบปาร์ตี้แบบแซมบ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือเราแบบชอบมากคือเขาเป็นประเทศที่หันษาทุกคนแบบว่าทุกคนแบบเอนจอยทุกคนปาร์ตี้ทุกคนแบบวู้ว่าอะไรอย่างเงี้ยเก็ตปะเราอุตส่าห์บินมาอเมริกาใต้ที่มันแบบอย่างที่เห็นใช้เวลาเกือบ3 วันที่มันไกลมากๆถ้าเราจะดิ่งตรงไปที่เดียวมันน่าเศร้าก็เลยรู้สึกว่าอยากแวะเที่ยวที่เรายังไม่เคยได้ไปที่บราซิลก็คือการที่ได้มาเซาเปาโลแล้วก็การที่เราจะแวะน้ำตกอีกัวซูด้วยนะคะก็คือครั้งที่เราที่มาเนี่ยไม่ได้แวะก็เลยรู้สึกว่าไหนๆก็มาขอเที่ยวคนเดียวก่อนละกันก่อนที่จะไปเจอพี่ทัศน์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเที่ยวให้ดูว่าในเวอร์ชั่นผู้หญิงที่เที่ยวคนเดียวลาตินอเมริกาเนี่ยมันจะต้องเจอกับอะไรและมันเป็นยังไงและมันน่ากลัวอย่างที่หลายๆคนคิดไหมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินทางเข้าเมืองไปด้วยกันค่ะประมาณ48 นาทีนะก็ตีไป50 นาทีก็ไปเข้าเมืองไปเช็คอินโรงแรมแล้วก็เอาเจ้า97 โลนี้ไปเก็บก่อนมันไม่ไหวละเมื่อยไหล่เลยเนี่ยYeah. Thank you. Thank you. Do you have change? No? No. Oh. Okay. Okay. Yes. ว่าจะแบกเอาขึ้นมาเริ่มรู้สึกกังวลใจในเรื่องของน้ำหนักกระเป๋านิดนึงเพราะว่าเริ่มไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมกับน้ำหนักแบบนี้ไม่เคยแบกหนักขนาดนี้เหมือนกันปกติจะประมาณแบบ13 โลอันนี้17 โลเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราเดินทางมาถึงโรงแรมของเราในวันนี้นะแคปซูล่า Hi Our check-in is 2 p.m. Yeah can I do like fast check-in Not now. I don't have a room available now. อ๋อเช็คอินได้ตอนบ่าย 2ซึ่งก็โอเคถูกต้องตามที่เราจองมันแต่เมื่อกี้เราก็แบบว่างั้นเราขอแบบมีแบบเช็คอินล่วงหน้าไหมแบบเผื่อแบบมีการจ่ายเงินเพื่อเรามาเช็คอินได้เขาก็แบบไม่ได้เลยก็เข้าใจได้แล้วก็บอกว่าเราห้องน้ำเฉยๆละเขาบอกก็ไวๆหน่อยละกันทำไมเขาไม่ค่อย nice เลยเขาบอกว่าให้เรามารอที่ห้องนี้ได้นะคะทุกคนนี่ก็เป็นที่พักของเราเนาะเดี๋ยวเราอาจจะต้องแวะล้างหน้าแปรงฟันกันตรงนี้นิดนึง
มาถึงยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยนะCan I help? It's heavy. It's a little bit heavy. Yeah. Oh my god, you carry this all alone. Yeah. Oh my god. It's a little bit heavy. Oh my god, you are very strong. Thank you. Your back is very strong. Yeah, I know that is my home. Thank you. Anytime. เริ่มต้นวันใหม่ฝากกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดเมื่อกี้ที่พนักงานที่โรงแรมยังบอกเลยว่ากระเป๋าหนักมากแต่จะต้องหาทางแก้ไปนะคะ ส่วนหนึ่งที่กระเป๋าหนักมากเนี่ยเพราะว่าเราแบกของอีกแล้วมาฝากให้พี่ทัศน์นะคะที่เพื่อนเราที่จะไปเจอที่ท่าเรือขึ้นเรือไปขั้วโลกใต้นางฝากของมาอีกแล้วนะคะหลายโลอยู่อ่ะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเช้าวันนี้นะคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ8 โมงพอดีนี่8 โมงนะคะก็คิดว่าเช้าวันใหม่กับบราซิลประเทศที่ขึ้นชื่อว่าอะไรคะอะไรคะกาแฟเป็นหนึ่งในประเทศที่เมล็ดกาแฟดังที่สุดแห่งหนึ่งของโลกถ้าใครที่แบบว่าไปคาเฟ่หรือว่าไปอะไรต่างๆในบ้านเราก็จะเห็นเมล็ดของบราซิลต้องมีหนึ่งในนั้นแหละมีเคนยาเอธิโอเปียและหนึ่งในนั้นก็ต้องมีบราซิลและแน่นอนเราอุตส่าห์มาประเทศที่แบบว่าเป็นต้นตอของผลผลิตเมล็ดกาแฟชื่อดังฉันจะต้องไปกินกาแฟเพราะฉะนั้นนะคะเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ร้านกาแฟชื่อดังของย่านนี้นะอยู่ห่างจากโรงแรมประมาณ 1.8 โลนะคะหรือว่าเดินประมาณ20 กว่านาทีนะชื่อร้านว่า Pro Umpudado de Dólares Por Punhado de Dólares ชื่อยาวมากแต่ก่อนนั่นแหละค่ะทุกคนเขาบอกว่านี่คือร้านกาแฟที่เปิดมาแบบเป็น10 ปีแล้วและคนรีวิวใน Google Map คือแบบ4,000 กับรีวิวอะร้านกาแฟเปิด 9 โมงเพราะฉะนั้นกว่าเราจะเดินไปถึงก็น่าจะพอดีกันแล้วก็เดินสำรวจบริเวณบ้านเมืองด้วยว่ามันหน้าตาเป็นเยี่ยงไรกับเซาเปาโลที่บราซิล ถ้าลองกางแผนที่โลกออกมาดูนะคะก็จะเห็นเลยค่ะว่าบราซิลเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้และใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 5 ของโลกเลยนะคือใหญ่พอๆกับสหรัฐอเมริกาหรือจีนเลยค่ะแต่ถึงแม้ว่าจะอยู่ในอเมริกาใต้เหมือนกันนะคะหลายคนเนี่ยก็จะคิดว่าพูดภาษาสเปนใช่ไหมแต่ไม่ใช่ค่ะบราซิลเป็นประเทศเดียวนะคะที่ใช้ภาษาโปรตุเกสในอเมริกาใต้เพราะว่าเคยอยู่ภายใต้การปกครองของโปรตุเกสมาก่อนค่ะเลยทำให้ภาษาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตแตกต่างจากประเทศรอบข้างพอสมควรแต่นอกจากนั้นค่ะยังเป็นที่รู้จักกันอีกว่าเป็นปอดของโลกเพราะว่าที่นี่มีป่าอเมซอนค่ะทุกคนป่าฝนที่ใหญ่ที่สุดของโลกและเหตุผลทั้งหมดนี้นะคะบราซิลจึงมีพื้นที่เกษตรมหาศาลที่ผลิตตั้งแต่กาแฟถั่วเหลืองไปจนถึงอ้อยค่ะซึ่งทำให้บราซิลนะคะคือผู้ส่งออกพืชผลเป็นอันดับต้นๆของโลกแต่นอกจากนั้นค่ะบราซิลก็ยังได้ขึ้นชื่อและมีภาพจำของคนไทยนะที่บอกว่าที่นี่คือบราซิลที่มาพร้อมกับความอันตรายน่ากลัวจริงๆจะเป็นยังไงนั้นบราซิลยังมีอีกหลายอย่างค่ะที่เราต้องค้นหาถึงแล้วนี่กาแฟแก้วแรกของเราที่บราซิลก็มาดินแดนขึ้นชื่อเรื่องเมล็ดพันธุ์กาแฟกับร้านชื่อดังในเซาเปาโลบวกกันมาดูซิว่าจะเป็นยังไงเขาบอกว่าร้านนี้คือแบบเป็นร้านที่ดังมากๆในย่านนี้ใน Google Map อะทุกคนมันเวอร์มากร้านกาแฟที่แบบคนรีวิว 4,000 คนรีวิวนี่คือแบบเยอะมากเลยนะเนี่ยแล้วแบบคะแนนคือดีมากแล้วเขาบอกว่าร้านนี้คือเปิดมาแบบเป็น10 ปีแล้วทุกคนแบบให้เสียงเรียงนามว่ามาเซาเปาโลต้องแวะมากินซึ่งความตลกคืออย่างที่บอกว่าร้านเนี้ยมันเปิดตอน 9 โมงใช่ป่ะแล้วไอ้ฉันน่ะก็คือเดินมาถึงตรงหน้าร้านอะตั้งแต่แบบ8:50เลยแล้วฉันก็ยืนรอใช่ไหมจน 9 โมงเพ่งที่ก็แบบถ้าเราเข้าไปตอน 9 โมงเพลงอะมันจะดูตั้งใจมาหน่อยเปล่าวะเราเนิร์ดเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยยืนรอสัก 9 โมง 4 นาทีแล้วกันให้มันดูแบบฉันแบบไม่ได้ตั้งใจแบบมาขนาดนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาชิมกันเป็นลาเต้คั่วเข้ม
สไตล์บราซิลมันจะมีความเข้มๆไม่ได้เปรี้ยว ซึ่งเราเป็นคนชอบคั่วเข้มอยู่แล้วใช่เลยแบบดีเลยตาโตเลยตื่นเลยดีมากนี่ขนาดเป็นกาแฟร้อนในอากาศที่ร้อนเหมือนกันนะนี่คือเมนูของร้านนี้นะคะไม่มีเมนูภาษาอังกฤษคือหน้าตามันดูเหมือนเราจะอ่านออกแต่จริงๆแล้วคือเราอ่านไม่ออกนะคะเพราะว่ามันเป็นภาษาแบบโปรตุเกสหมดเลยแบบหมดเลยทั้งแผ่นหน้ากระดาษมันน่าจะแบบโลโก้มากๆทุกคนเก็ตปะเดาได้นิดหน่อยนะอย่างเช่นแบบอันเนี้ยเดาว่าน่าจะเป็นแซนด์วิชไหมแซนด์วิชกับแบบเมทิเนียสคืออะไรเมนูเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้น่าจะเป็นแบบออมเล็ตแน่นอนละออมเล็ตคือไข่เราค่อยไปกินแบบร้านแบบสตรีทแบบว่าเขาบอกว่าซาเปาโลนี่คือขึ้นชื่อเรื่องของอาหารเพราะฉะนั้นจะเก็บท้องเอาไว้กินร้านแบบร้านเด็ดร้านดังของซาเปาโลกาแฟแก้วนี้ตกสนนราคาอยู่ที่14เรียวนะคะก็คือประมาณ96 บาทตีว่า101ราคาคือแบบพอๆกับบ้านเราเลยนะกาแฟแก้วละ100ทุกคนกินกาแฟไป1แก้วคนเข้าแบบเต็มแล้ว thank you ดูดิคนเข้าแบบเต็มร้านเลยอะกินกาแฟไป1แก้วเงยหน้ามาอีกทีคนเป็นร้านเต็มร้านให้หมดเป็นไงบอกแล้วว่าอันนี้คือเป็นร้านกาแฟแบบระดับตำนานแห่งเซาเปาโลนะคะคนรีวิวกว่า 4,000 คนแต่ร้านอาหารถัดไปที่ฉันบอกว่าฉันเก็บท้องไม่ยอมกินร้านนี้คนรีวิวกว่า 30,000 คนคือเขาบอกว่าถ้ามาเซาเปาโลและไม่กินร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงเป็นร้านแซนด์วิชหมูมันคือเมนูแซนด์วิชหมูเว้ยที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในเซาเปาโลเขาว่างี้นะ 30,000 คนนั้นต้องมีชั้นเพิ่มมาอีก1คนแล้วล่ะก็เลยจากร้านกาแฟตรงนี้นะคะประมาณ7นาทีเราจะเดินกันไปที่ร้านที่ชื่อว่าเดี๋ยวเขาอ่านชื่อร้านนิดนึงนะเพราะว่าร้านอาหารที่เนี่ยชื่อมันค่อนข้างเรียกยากมันจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษมันจะเป็นภาษาโปรตุเกสเลยก็คือร้าน Bra e Lanches Estadão Estadão ก็เดี๋ยวเราขึ้นชื่อร้านมาให้นะคะก็เผื่อใครที่อยากจะมาตำกันจะได้สะกดตำกันมาถูกไปกินข้าวมื้อแรกที่บราซิลกันถึงแล้วนะคะร้านนี้เลยตรงหัวมุมร้านในตำนาน24 ชั่วโมงนะเขาบอกเปิดทั้งวันทั้งคืนไม่มีปิดไม่มีพัก Hi Can I have pork sandwich? Isso. Pernil com queijo, provolone, cheddar, palmilha, queijo milho, abacaxi, gorgonzola, leite, agrião. Tem um cardápio em inglês? Não, peraí, não. เอา Tem เลย não? แป๊บหนึ่ง Isso. อีสุ Vai um? วาอุ่ม Vai comer agora? บักกะไทยแลนด์เบีย Tailândia? ไทยแลนด์เบีย Ceará. เจริคุยกันไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าคุยกันรู้เรื่องอยู่งงไหมเฮ้ย Depois paga, fica lá. อ๋อซิดโลโก้มากๆยังสื่อสารกันกับใครไม่รู้เรื่องเลย แต่ก็สั่งได้ทุกเมนูเหมือนเขาก็ยังเข้าใจเราก็เข้าใจเขาแบบไม่ต้องใช้ภาษาเดียวกันใครที่จะมาลาตินนะแบบว่าอเมริกาใต้เราต้องฝึกภาษาสเปนกับโปรตุเกสมานิดนึงเพราะว่าดูเมนูดิทุกอย่างคือแบบไม่มีภาษาอังกฤษเลยโลโก้มากๆถ้าเราจะสั่งน้ำสับปะรดพายแอปเปิลดิabacaxi uno basuka sì faccio un sugo di abacaxi prego มาตลอดเนี่ยพ่อหนุ่มก็ลืมว่าถ่ายคลิปอยู่เนาะแกนี่ทุกคนเริ่มสัมผัสความพาฤหัสของที่นี่หรือยังนี่แหละคือสิ่งที่ฉันชอบคนที่นี่เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรกันเองหันษาแบบว่าเฟรนลี่แล้วเราก็รู้สึกว่าฉันชอบอะไรแบบนี้ถูกอันนี้
Chorinho. ฟูริโอ É o chorinho. โอ้โอเค thank you ทำมาเกินก็เลยให้มาถึง2โอ้เป็นไง ที่นี่บราซิลบอกแล้วผมชอบอะไรที่ประเทศนี้มากเลยครั้งที่แล้วแบบมาอยู่แค่3 วันอะสหายมันยังไม่สะใจเนาะเราต้องแบบมาอยู่เพิ่มขึ้นได้เรียนรู้ที่นี่เพิ่มขึ้น นี่คือแซนด์วิชที่เขาบอกว่าแบบอร่อยมากใครมาเซาเปาโลจะต้องกินให้เห็นความหรือปะความหนาความใหญ่อันนี้เพิ่มชีสเข้าไปด้วยนะอีกหนึ่งเทคนิคก็คือใครที่แบบพูดภาษาไม่เป็นอะให้เซฟรูปเอาไว้เลยแล้วก็เปิดรูปโชว์เลยว่าฉันจะเอาอันนี้อะไรแบบนี้มันจะได้แบบสื่อสารง่ายขึ้นโอ้ยหลายชั้นมากน่ากินมากอร่อยจับนี่อร่อยมากไม่อร่อยได้ขนาดนี้อ่ะแป้งมันจะมีความแบบกรอบนอกนุ่มในชีสแบบเยิ้มๆเค็มๆเบาๆแต่ที่ดีคือหมูเว้ยหมูแม่งโคตรดีน่าจะกินแค่ครึ่งเดียวแล้วอิ่มแบบอิ่มจุกเลยแต่นี่คือแบบดูดิกินไงหมดวะเนี่ยเข้าใจละทำให้ได้30,000 รีวิวนั่นเองให้ดูหน้าตาทิชชู่บ้านเขานะมันจะไม่ใช่ทิชชู่แบบคือนี่ไม่ใช่ทิชชู่วะแต่มันคือมันก็น่าจะทิชชู่ไหมแต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นผ้าทิชชู่เหมือนบ้านเราอะแต่มันจะคล้ายๆคือแบบพลาสติกหน่อยๆกับน้ำมันอย่างเงี้ยเห็นปะแปลกดีอะไรใหม่ๆถ้าใครเคยมาลาตินอะแล้วว่าทุกคนน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอาหารแถบแบบเบกาใต้อะแม่งอร่อยมากอันนี้คือมันดูธรรมดาก็แค่แบบขนมปังห่อหมูย่างใช่ป่ะแต่หมูย่างที่มันย่างมาอย่างดีและชีสที่มันแบบเข้มข้นมากๆอ่ะแล้วขนมปังที่มันกรอบแล้วมันแบบนี่แหละเวลคัมสู่ลาตินอเมริกาดินแดนสวรรค์แห่งอาหารชั้นเลิศไอเลิฟมากๆHow much? Sanduíche e suco. 50. You have to pay in the cashier. First time? Yeah. Hello. My first time in Sao Paulo, Sao Paulo. but I've been to Rio de Janeiro last okay. time to Carnival. Samba. You can pay in the Okay. cashier with your credit card. Credit card. Oh, okay. Thank you. Card. เขาบอกว่าให้เราไปจ่ายที่แคชเชียร์แต่มันเหมือนเครดิตการ์ดใช้ไม่ได้อาจจะต้องแบบรีบไปกดตังค์อีกรถโอเคเอาใช้ได้นี่ห่อกลับบ้านเพราะว่าเยอะเกินกินไม่หมดเสียดายของนี่สิ่งที่ยืนยันความอร่อยถ้วยรางวัลมากมายแต่พูดเลยว่าถ้าใครที่อยากจะมานะสั่งใส่ชีสเพิ่มอย่างนี้สมมุติว่าอร่อยแบบเต็ม10ใช่ป่ะใส่ชีสอะบอกเขาว่าชีสอะอร่อยเต็ม100อร่อยมากอร่อยแบบที่สุดใครที่มาบราซิลเซาเปาโลนะคะลองแวะมาที่นี่ใครที่อยากได้แบบความแบบโลโก้เนาะแล้วอะไรคือการมารีวิวบรรยากาศห้องน้ำมันเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งและเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการแบบไปตะลุยของจริงละเพราะว่ากาแฟได้แล้วข้าวเช้ามาแล้วเริ่มเข้าน้ำก่อน จะเป็นสิ่งปกตินะคะที่เราจะได้เห็นกันที่บราซิลนะหรือว่าจะบอกว่าที่เซาเปาโลก็ได้นะเพราะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิ่งพวกนี้มันจะมีทั่วประเทศหรือเปล่าก็คือการที่เห็นตำรวจยืนเป็นจุดๆนะเราจะเห็นรถตำรวจเนี่ยวิ่งแบบทั่วทั้งเมืองนะคะแล้วก็จอดตามจุดต่างๆ
เราจะเห็นอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบว่าเรานั่งรถมาจากสนามบินจนถึงโรงแรมอ่ะเห็นประมาณ5คันที่เปิดวอลอ่ะบางคนเห็นแบบนี้นะว่าแบบโอ้ตำรวจเยอะขนาดนี้น่ากลัวมากเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมสำหรับมุมมองเราก็รู้สึกว่ายิ่งตำรวจเยอะอะแทนที่มันจะรู้สึกอุ่นใจใช่ป่ะมันก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้ามันเยอะขนาดเนี้ยแสดงว่ามันจะต้องมีอะไรที่มันแบบไม่ปลอดภัยเพราะว่ามันถึงก็แบบตำรวจแบบวิ่งกันเยอะขนาดนี้อะไรแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะในอีกมุมมองนึงเนี่ยเซาเปาโลคือเมืองที่เขาบอกว่าสามารถเที่ยวได้ถ้าเรารู้จักวางแผนในการเดินทางอยู่ในจุดที่มันปลอดภัยถ้าเราไปโซนแบบอย่างนอกเมืองเลยเฮ้ยแต่เราก็กังวลถ้าเราแบบว่าไปโซนแบบว่าอย่างแบบนอกเมืองเลยหรือโซนที่เขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันปลอดภัยนะอะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็อาจจะต้องระวังตัวให้มากขึ้นนะคะแต่ว่าอะไรก็ตามถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในโซนที่เขาบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะมันสามารถเดินทางได้นะมันปลอดภัยนะเราก็อย่าประมาทเป็นดีที่สุดเนาะซึ่งเทคนิคของเรานะคะเผื่อใครที่แบบว่าจะแบบนำไปใช้แล้วกันคือเราก็จะปฏิญาณตนกับตัวเองนี่เป็นไงนะนี่ฝ่าไฟแดงไปเลยอะไรก็ได้เกิดขึ้นที่นี่เราก็จะปฏิญาณตนว่าเราจะไม่เที่ยวหลังพระอาทิตย์ตกดินอันที่สองก็คือห้ามใส่หูฟังระหว่างเดินในเมืองอะไรแบบนี้เลยอันนี้คือบอกตัวเองไว้ว่าจะไม่ทำเด็ดขาดเพื่อที่เราจะได้ยินเสียงแบบรอบด้านหรือว่าใครเกิดอะไรหรือว่าใครเดินตามอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ตัวเนาะแล้วก็อย่างที่เท่าไหร่แล้ววะ3เราจะพยายามไม่เล่นมือถือและเดินไปทุกคนคือเราต้องแบบมีสติแล้วก็มองหน้ามองหลังตลอดเวลาว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเราเดินทำอะไรอยู่แล้วก็พยายามแต่งตัวให้ดูไม่มีตังค์ที่สุดให้มันแบบไม่ล่อตาล่อใจล่อโจรในเก็ตปะก็จะเห็นว่าเราแบบไม่มีอะไรเลยแทบจะไม่ใส่ตังหูอะไรด้วยซ้ำนะแล้วก็แบบไม่ใส่แอคเซสซอรี่อะไรเลยนะคะยกเว้นสร้อยซึ่งสร้อยนี้เป็นสร้อยแบบลัคกี้ชาร์มสร้อยแห่งโชคดีเวลาเราไปเที่ยวเราแบบว่าไม่มั่นใจคิดถึงที่บ้านอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสร้อยที่คุณพ่อซื้อให้ก็เลยแบบใส่มาเพื่อแบบอุ่นใจมากขึ้นหรออะไรแบบนี้แล้วก็พยายามเก็บของที่มีค่าอะไรแบบนี้เนอะใช้ได้แค่กับบราซิลเท่านั้นไหมเพราะมันอันตรายจริงๆไม่เราว่าคำว่าอันตรายเนี่ยมันคือทุกที่บนโลกเลยว่ะอาจจะแบบหนักกว่านี้ด้วยซ้ำเราไม่แน่ใจเหมือนกันหรือแม้กระทั่งแบบบ้านเราอย่างเงี้ยแค่เราเดินกลางคืนเราก็ยังรู้สึกแบบหวั่นใจรู้สึกแบบไม่แน่ใจรู้สึกแบบว่าไม่ปลอดภัยแม้กระทั่งแบบอยู่บ้านเราใช่ป่ะแต่ว่าการที่เราเที่ยวบ้านเราได้อย่างรู้สึกว่ามันปลอดภัยมากขึ้นอ่ะเพราะเราคือคนท้องถิ่นไงเพราะเราคือแบบคนโลคอลเรารู้ว่าจุดไหนเดินได้จุดไหนไปยังไงถ้าเราเกิดอะไรเราสามารถแบบขึ้นแท็กซี่หนีอะไรเงี้ยคือเราก็รู้บ้านเราดีแต่ว่าพอเรามาเที่ยวต่างประเทศแบบเนี้ยแล้วเราก็ไม่สามารถตัดสินได้นะว่าเฮ้ยที่เนี่ยอันตรายยังไงแต่เราก็ศึกษาและการในมุมมองของแบบหลายๆคนที่เตือนไว้เพื่อเป็นความรู้แล้วก็เพื่อในการปรับตัวในการท่องเที่ยวเนาะดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็ระวังตัวให้ดีแล้วกันประมาณนี้นี่เดินไปคุยไปเผลอๆตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโบสถ์จุดไฮไลท์ของบราซิลแล้วนะคะอะไรวะน่ะคือมันสามารถยืนกลางถนนอะไรอย่างนั้นได้เลยทีเดียวตอนนี้เราเดินมาตรงหน้าโบสถ์นะคะที่เป็นเหมือนแบบโบสถ์ไฮไลท์ของเซาเปาโลเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันเดี๋ยวเราจะให้ดูเทคนิคในการแบกของแล้วก็เทคนิคอีกนิดนึงแล้วกันของการเที่ยวคนเดียวของเราแล้วกันว่าเฮ้ยเราแบบดูแลตัวเองยังไงในเวอร์ชั่นแบบผู้หญิงเที่ยวคนเดียวในเมืองที่แบบหลายๆคนกังวลอะไรแบบนี้ใช่ปะก็ปะเดี๋ยวเราหาที่นั่งแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างว้าวอลังการงานสร้างมากๆและตรงกลางก็ยังคงเห็นรถตำรวจอยู่ทุกที่1คันตรงนั้นแล้วก็1คันตรงนี้นะคะที่แบบว่าจะคอยเฝ้าระวังให้นักท่องเที่ยวอย่างเรานะซึ่งมาเดี๋ยวเราจะให้ดูกระเป๋าของเราแล้วกันว่าเฮ้ยกระเป๋าที่เราแบบเตรียมมามันทำให้เรารู้สึกอุ่นใจและจัดเตรียมยังไงให้มันปลอดภัยมากขึ้นแล้วกันมันอาจจะไม่ได้แบบปลอดภัย 100% แต่เรียกได้ว่าสบายใจมากขึ้นเนาะก็คือกระเป๋าอันนี้นะคะที่เราเตรียมมาจริงๆเมื่อก่อนเราก็จะใช้ไปประมาณนี้แหละถ้าทุกคนเห็นใบดำๆมันก็จะเป็นของ Chat Safe นะคะเป็นยี่ห้อหนึ่งที่มันค่อนข้างปลอดภัยสำหรับเราแต่ว่าราคามันก็จะสูงมากๆอันนี้เป็นใบใหม่เพราะว่าใบเก่าเราอ่ะมันทำพังเป็นละสายมันแบบ
มันยืดไปแล้วนะซึ่งอันเนี้ยเราก็ซื้อใหม่ก่อนที่เราจะมาที่นี่นะคะเพราะว่าเวลาเราใช้กระเป๋าแท็กเซฟอะอันนี้คือไม่มีสปอนเซอร์ทุกคนอันนี้คือแบบแนะนำแล้วกันในมุมมองของคนที่แบบอยากจะปลอดภัยคือกระเป๋าใบนี้ทุกคนมันจะมีช่องข้างหน้าซึ่งช่องข้างหน้าเนี้ยถามว่ามันดียังไงตรงเนี้ยมันจะเป็นลวดทั้งหมดเลยนะเพื่อการแบบโจรกรีดมันจะกรีดไม่เข้าเพราะว่ามันจะมีลวดข้างใน2ซิปอันนี้มันสามารถสอดเข้าไปในนี้ได้ปึ้งนี่เห็นปะมันก็จะมีเหมือนที่ล็อกตรงนี้เอาไว้เวลามีใครดึงอ่ะมันจะดึงไม่ไปเลย3ที่ทุกคนเห็นว่าเราอ่ะสะพายกระเป๋าไปข้างหลังใช่ปะคือฟังก์ชันของกระเป๋าใบนี้นะคะเราสามารถดึงอันนี้เอาซิปของเราอันนี้เห็นปะร้อยเข้าไปในนี้ปึ้งแล้วก็ปึ้งแบบนี้แล้วเวลาแบบคนจะมาแบบกระชากมันก็เปิดซิปไม่ได้เปิดได้แค่นี้ก็ไม่สามารถขโมยของได้เพราะว่ามันล็อกเอาไว้กับตัวนี้อยู่นะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยแล้วก็ยิ่งเราแบบว่าต้องพกอุปกรณ์กล้องที่มันดูแบบโหล่อตาล่อใจโจรมากเลยใช่ไหมเราพกสิ่งนี้ค่ะทุกคนก็คือที่ทุกคนเห็นกันนะคะก็คือตัวนี้จะเป็นตัวยึดกับกล้องโกโปรอันนี้ปึ๊กทำให้เวลามันดึงหรือกระชากอ่ะมันจะดึงไม่ไปสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ต้องมีในกระเป๋านะ AirTagจริงๆมันมียี่ห้ออื่นนะคะที่มันสามารถแท็กของเราได้แล้วก็จะหย่อนเอาไว้ในกระเป๋าเราแบบนี้เผื่อแบบมีคนขโมยไปทั้งใบหรือว่าอะไรยังไงเราก็สามารถแท็กจากมือถือเราได้ว่ากระเป๋าเรากำลังเดินทางไปที่ไหนแล้วมันอันเล็กไงเผื่อแบบว่าเขาอาจจะยังไม่เห็นหรืออะไรก็ตามเราไม่รู้แต่ว่าอย่างน้อยเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันหายไปเราก็ยังรู้ว่าเราลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่าหรือมีใครเอาไปที่ไหนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเราจะใส่ AirTag นะคะตัวเมื่อกี้นะใส่ไว้ในกระเป๋าอันนี้ที่เป็น Day Tag ของเราแล้วก็กระเป๋าใบใหญ่ที่เราฝากที่โรงแรมก็คือจะใส่ไว้2อันเพราะว่า1มันจะดีที่ว่าเวลาเราบินหลายไฟลท์ใช่ไหมก็คือสมมติว่าเรามาจากไทยเราต้องทานสิทธิ์ที่ไทเปไป LA มาซัปโปโรคือมันหลายไฟล์มากสมมติว่ากระเป๋าไม่มาหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถรู้ได้ว่าอ๋อตอนนี้กระเป๋าเราหายหรือไปอยู่ที่ไหนหรือว่าถ้าในกรณีที่แบบมีคนจะขโมยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมันร้ายแรงมากเราก็จะแบบโอเคพอรู้ว่ากระเป๋าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไหนเราก็สามารถตามได้แจ้งตำรวจได้อะไรแบบนี้เนาะมันก็จะปลอดภัยมากขึ้นแต่ใดๆก็ตามทุกคนที่เราพูดมาทั้งหมดมันก็แค่ป้องกันให้มันปลอดภัยได้มากขึ้นทุกคนแต่อันนี้มันคือในกรณีแบบพิกพ็อกเก็ตไงแต่ถ้ามันคือในกรณีของการปล้นทำลายร่างกายอะไรแบบเนี้ยใดๆก็ตามเราก็ต้องอยู่ในโซนที่แบบอย่างที่เห็นมีตำรวจเยอะๆหรือในโซนท่องเที่ยวหรือในโซนที่มันแบบว่าไม่ได้อยู่ในที่เปลี่ยวมากก็ต้องตัดสินใจให้ดีแล้วก็มีสติเยอะๆก็ประมาณนี้ค่ะคืออย่างที่บอกว่าที่เราแชร์มุมมองของเราอะมันไม่สามารถบอกได้ว่าทำแบบนี้แล้วปลอดภัย100%มันไม่สามารถคอนเฟิร์มได้แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยแล้วกันแล้วก็นี่มือถือนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวล่อตาล่อใจมากเลยยิ่งเป็นสีส้มอันนี้ด้วยนะก็เราก็ใช้คล้องแบบนี้เอาเลยนะคะเผื่อแบบใครจะแบบดึงไปหรืออะไรมันก็ยังแบบคล้องอยู่ตรงนี้นะก็รถมาอีกแล้วรถตำรวจอีกแล้วเยอะมากเห็นป่ะเยอะมากๆจริงยิ่งเป็นโซนท่องเที่ยวแบบเราเห็นแบบทั้งเมืองเลยนะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าโบสถ์สวยมากอันนี้ก็จะเป็นมหาวิหารเคเทดอนดาเซนะคะไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าเขาบอกว่าเป็นเหมือนโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในบราซิลนะสร้างแบบหลาย10 ปีมากๆก็จะเห็นว่ามันจะมีความแบบยุโรปเนาะเคยแบบเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสมาก่อนอะไรแบบนี้ทำให้แบบสถาปัตยกรรมต่างๆก็จะมีความแบบยุโรปมากๆอย่างหนึ่งนะที่เรารู้สึกว่าต้องมีในทุกๆการเดินทางว่าจะเป็นเที่ยวคนเดียวหรือไปที่ไหนก็ตามนั่นก็คือประกันการเดินทางค่ะทุกคนและรอบนี้เราก็มากับประกันการเดินทางเพื่อนคนดีคนเดิมนะคะแต่ว่าปีนี้ค่ะ2026พี่ชับนะเขามีโปรโมชั่นพิเศษจัดหนักกว่าเดิมนะให้ทุกคนนะคะกรอกโค้ด PKP25 นะย้ำ PKP25 นะคะรับไปเลยส่วนลด
25%ค่ะและอีกอย่างหนึงนะคะที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับทริปนี้มากๆก็คือถ้ากระเป๋าเดินทางหรือว่าทรัพย์สินส่วนตัวของเราหายพี่ชับเขานะคะก็คุ้มครองตามจำนวนเงินที่ระบุไว้ในแผนประกันที่เราซื้อด้วยซึ่งก็มีด้วยกันอยู่2กรณีนะคะอย่างกรณีแรกก็คือเกิดจากผู้ขนส่งอย่างเช่นสายการบินหรือพนักงานโรงแรมนะคะที่ขนส่งกระเป๋าเราเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายหรือว่าหายนะคะพี่ชับเขาเนี่ยก็คุ้มครองค่ะหรืออย่างกรณีที่ 2 เกิดจากการปล้นทรัพย์หรือชิงทรัพย์นะคะที่มีการข่มขู่ใช้ความรุนแรงเพื่อที่จะเอากระเป๋าเดินทางของเราไปหรือว่าของใช้ส่วนตัวเนี่ยอย่างเช่นบัตรเครดิตเงินสดหรือว่าพาสปอร์ตนะคะพี่ชับเขาเนี่ยก็คุ้มครองเหมือนกันค่ะแต่สิ่งที่ต้องทำเลยนะคะก็คือเราเนี่ยต้องรีบไปแจ้งความภายใน24 ชั่วโมงนะคะนับตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุแล้วก็นำสำเนานะคะอย่างพาสปอร์ตหรือว่า ID การ์ดนะคะบัตรประชาชนหรือว่าบอร์ดดิ้งพาสตัวจริงนะคะหรือเอกสารนะคะที่แสดงระบุว่าเราเนี่ยคือเจ้าของพร้อมกับใบแจ้งหนี้หรือค่าซ่อมกระเป๋าเดินทางค่ะพี่ชับเนี่ยก็พร้อมที่จะดูแลนะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่กำลังจะเดินทางไปไหนหรือมีแผนจะไปเที่ยวนะคะก็ฝากด้วยนะคะประกันการเดินทางของชับนะ PKP 25นะคะตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่31 ธันวาคม 2026 นะคะก็รีบไปใช้บริการพี่ชับกันเยอะๆนะคะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราก็รอเรียก Uber นะคะเพื่อที่จะไปเดินตลาดชื่อดังย่านหนึ่งแต่ว่าเหตุการณ์เมื่อกี้คือมันตัดฉับพลันพรึบพรับไปเลยนะเพราะว่าจริงๆเราจะเดินตรงไปข้างหน้าเพื่อที่จะไปซื้อน้ำหิวน้ำมากแล้วเหมือนเราเพิ่งเห็นว่าบริเวณโดยรอบของใกล้ๆกับโบสถ์ทุกคนมันจะเป็นเหมือนแบบคนไร้บ้านอยู่กันค่อนข้างที่จะเยอะมากเมื่อกี้เขาเดินตามแล้วก็มาพูดอะไรบางอย่างกับเราสติอาจจะไม่ดีหรือเปล่าแต่ว่ามันก็ทำให้เราหล่อนไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้วอะตลาดที่เราจะไปอะทุกคนมันสามารถเดินไปได้ประมาณ15 นาทีแต่มันต้องไปทางนั้นเราก็เลยมาหยุดอยู่ตรงอะไรที่ตำรวจ ก็คือมายืนรอขึ้นอูเบอร์กับพี่ตำรวจตรงนี้เพราะว่ารู้สึกปลอดภัยตอนที่เราเดินมาไม่แกก็มีคุณป้าแบบเดินมาแล้วก็ชี้ที่กล้องเราไอ้โกโปรเนี่ยแล้วบอกว่าเก็บมันเข้าไปเก็บมันเข้าไปเดี๋ยวนี้แล้วทำหน้าแบบดุเรามากแล้วก็เลยแบบโอเคTomar cuidado com o celular. Andar na rua com o celular na mão não, que eles roubam. É perigoso andar com o celular na mão aqui. โอ้ระวังโทรศัพท์มือถือของคุณด้วยนะการเดินไปตามถนนโดยถือโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือไม่ใช่เรื่องอันตรายหรอกแต่พวกเขามักจะขโมยมันไปแต่สำหรับฉันการเดินไปไหนมาไหนโดยถือโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือมันอันตรายโอเค gracias thank you เหมือนบริเวณเมื่อกี้น่าจะแบบไม่ค่อยโอเคหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าตอนที่เราถือเมื่อตะแกะก็มีคนเดินมาแล้วก็แบบทำหน้าแบบดุมากเหมือนเราเขาเป็นห่วงเราอะไรแบบเนี้ยก็อย่างที่บอกทุกคนว่าพยายามเก็บของมีค่าไว้ในกระเป๋าให้ได้มากที่สุดขนาดแบบคนพื้นที่เขาแบบยังเป็นห่วงมากๆเลยก็ต้องระวังให้มากขึ้นObrigado ภาษาโปรตุเกสแปลว่าขอบคุณแต่ว่า gracias in Spanish Graças de espanhol. Espanhol entenderam um pouco? no โปรตุเกส no so นะคือคำว่า gracias เป็นภาษาสเปนซึ่งอย่างที่บอกว่าบราซิลน่ะเขาใช้โปรตุเกสเป็นหลักเพราะฉะนั้นใครหลายคนอาจจะมาแล้วเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเรียนสเปนมาพูดในบราซิลได้จริงๆเขาฟังแทบจะไม่รู้เรื่องเลยนะขนาดคำว่าขอบคุณยังพูดใช้คนละคำเลยเนาะแต่ว่าจะมีคำหนึ่งที่คล้ายกันก็คือโอล่าโอล่า Olá. โอล่าแปลว่าสวัสดีเหมือนสเปนก็สวัสดีเหมือนกันแล้วก็โปรตุเกสก็แปลว่าสวัสดีเหมือนกันจริงๆเรียนภาษาโปรตุเกสไว้บ้างก็น่าจะดีนี่ชอบมากขายที่ปัดน้ำฝนกลางถนนนี่เป็นไงอย่าบอกนะพร้อมเปลี่ยนให้เชื่อทุกคนเขาเปลี่ยนให้กลางถนนนะบริการเหมือนบ้านเราเลยแค่เขาอัปเกรดกว่าก็คือไม่ได้แค่กระจกแต่ขายที่ปัดน้ำฝนให้เลยดีสุดยอดจริงๆอะไรใหม่ๆ Aprender? ดูแลมือถือดูแลโทรศัพท์มือถือ Obrigado เตือนขนาดนี้ผมกอดกระเป๋าไว้เลยดีกว่าเดี๋ยวขอหยุดอยู่หน้าตำรวจอีกรอบหนึ่ง I love ตำรวจ I love police ฉันรักตำรวจฮะ Influencer
TikToker TikTok? TikTok อย่า ดาราอ้าว Go. Welcome to Brazil Qual canal? O พูดอะไรพูดไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ อ๋อ TikTok Esse qual? อ๋อ Instagramพิกกะพลอย Pica Ploy? Pica Ploy? Você Pica Ploy? พิกกะพลอย Meu It's Deus! me beautiful Caraca, qual país? ฮะ Qual país? ก็ไปอะไรอ่ะ What it mean Índia, China, Japão. ไทยแลนด์เดียเลยคนไทย How many days you will stay in Sao Paulo? Today and tomorrow จะเข้าตลาดก็อยู่ตรงหน้าไม่ได้เข้าสักที Calma, mano. I love Brazil อะไร Are you live ย่า อีกวาซู Foz do Iguaçu? เฮ้ย very beautiful เลยไปน้ำตกอีกวาซูต่อกลัวก็กลัวเมื่อกี้ยังกลัวไม่หายเจออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปกับอินดี้ไหมล่ะนี่เป็นแท็กซี่นะฮะนั่งรอลูกค้าอยู่ตรงนี้ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตั้งหลักแป๊บเราอยู่กันที่ตลาดมะขะเดาไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะเขาบอกว่าจะรวบรวมสินค้าต่างๆมากมายไว้ในตลาดแห่งนี้หิวน้ำมากเลยอ่ะ I need a water เลยอ่ะ Hello Do you want to try this? Try what อะไรอ่ะ Do you want to try this? Yeah Família, cadê o som? peanut Não, mas eu sou. Hello. Hello You are welcome here. Come to the Brazil. This is the biggest gastronomic center of the world. You are welcome here. Here. Here is mine with a piece. What is mine? Thank you Sweet milk, Sweet milk and hazel. โอเคอันนี้เป็นของหวานที่ใส่ถั่วนะคะvery sweet หวานมากมันเหมือนเป็นน้ำตาลก้อนแล้วก็มีถั่ว Thank you We like it. Thank you. Oh no thank you Thank you Thank you. Bye. Thank you bye bye หิวน้ำกว่าเดิมอีกหนูต้องไปหาน้ำก่อนดูเป็นตลาดที่แบบวุ่นวายมากคนเยอะมากเนี่ยแหละคือบรรยากาศของแบบลาตินจริงๆอะอะไรแบบนี้ Aí, ó, frutas. อ๋อว่าจะซื้อผลไม้ไปกินที่ห้อง อะไรแก้วมังกรเหรอ What is this Speak English? English อย่า Dragon fruit. อ๋อ Dragon Fruit นี่ไงแก้วมังกร โอ้ยเราให้ชิมใหญ่มากหวานมาก Passion fruits. ไททันฟรุตวู Exótico. สับปะรดจากบราซิลโอ้ให้ชิมขนาดนี้เลยเหรอวะ อะไร ให้ชิมเยอะเกินแพชชั่นฟรุตSweet. สวีท Ó, esse dates. มาแล้ว Dates from Israel. Ó, juntos. Strawberries together. อะไรอ่ะ Ó. กินเข้าด้วยกัน เขาบอกว่ากินเข้าด้วยกันอย่างนี้จะอร่อยมาก นี่ดูสตรอเบอรี่เขาดีแล้วให้ชิมก้อนอย่างเงี้ยว่าปะติดตังค์ปะวันเนี้ยน่าสงสัย ให้ชิมแบบว่าเกินอ่ะแบบอย่างละลูกอ่ะขนม Bom? อร่อยเชียว Like? Ó. Baby mango. มาแล้ว Mango, เบบี้ mango. บิงโก้ Mango. นี่มะม่วงจิ๋วกัดเลย ให้ชิมเป็นลูกอย่างเงี้ยเบบี้กูดสู้บ้านเราได้เลยผลไม้หวานมาก พอแล้วโอเคอินัฟพอเขาขายแบบเป็นมิกซ์มาเป็นโฟมอันนึง แล้วเราก็สามารถแบบหยิบได้เลยว่าเราอ่ะอยากกินอะไร Strawberries. Yeah, three, Three. five. Five. เท่าไหร่วะเนี่ย 5
and this one passion fruit อันนี้อร่อยมาก Passion fruit. สับปะรดอร่อยมากสับปะรดคือแบบ the best Ah, มาแล้ว caju. ฮะ Caju. ไม่เคยกินคาชู Isso. Este nuts. คุณไม่เคย Nuts, fruit de caju. หรออันนี้คือเมล็ดหรอ Nuts. นัทมันเป็นเมล็ด Castanha. อุ้ยไม่เคยกินอันนี้เลยอ่ะ Ah, อิ่มแล้วนะเนี่ยหวานมากเขาให้ดูดน้ำคือน้ำมันจะแบบช่ำๆแบบกินน้ำแบบน้ำผลไม้คั้นอ่ะสดชื่นโอ้ยพอแล้วenough brother พ่อหนุ่มมันจะมีกี่ครั้งที่ลูกค้าแบบhow much no much finish. Yeah. Guava, dragon fruit. no Okay. how much เขาช่างอย่างนี้เท่าไหร่วะใจเริ่มไม่ดีใจเริ่มลุ้นโอ้ Mercadão, São อ๋อ Paulo. นี่ไงเมอร์คาโดซาเปาโลอุ้ยน่ารักมากน่ารักมากได้ถุงของตลาดด้วย É cartão? Dinheiro. 255 É? Dinheiro? 255เลยเหรอ 1,500 บาท discount Olha só, ó. Falei isso aqui pra você. 200ได้ไหม Ok? Ó, é Ok, dinheiro, ó. dinheiro, ฮะ cash. 1,200 บาท Ó. นี่ขนาดต่อจาก 255หรือมันต้องต่อได้มากกว่านี้วะทำไมเขาลดไม่ง่ายจังเลยอ่ะ Só fazer a conversão. Thank you Vai sair um documento. บทเรียน Thank you บทเรียนที่ 1 ที่เซาเปาโล ผลไม้แพงมาก หรือว่าจะเป็นแบบผลไม้แบบเกรดพารากอนไหมเกรดฟูเม่เกรดแบบนับค่าชิมเมื่อกี้ไปแล้วจริงๆเราถามราคาเขาไปแล้วนะ แต่ว่าเหมือนแบบพอถามราคาเขาก็แบบสื่อสารไม่รู้เรื่องหรือตั้งใจสื่อสารไม่รู้เรื่อง ก็ไม่แน่ใจแล้วมันก็บวกกับว่าแบบให้ชิมไม่หยุดและในรีวิวก็ไม่มีใครแบบเขียนหรือว่าเราอาจจะหาไม่เจอว่าแบบผลไม้ที่นี่มันแบบแพงมากนี่น่าจะเป็นผลไม้ที่แพงที่สุดในชีวิตอะสตรอเบอรี่5 ลูกแพชชั่นฟรุต4 ลูกแก้วมังกร1 ลูกมะม่วง2 ลูกอาจจะเป็นเกรดดีอย่าเพิ่งเศร้าไปนี่ก็เป็น สภาพห้องของเรานะคะในค่ำคืนนี้นี่แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนี่ตึ้งจริงๆโรงแรมนี้มันจะเป็นกึ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรมีนอนรวมด้วยมีห้องเดี่ยวด้วยนะคะนอนโรงแรมในคืนแรกก็ดีเหมือนกันก็คือนอนแบบเต็มนอนแบบสบายไม่ต้องแบบทรมานจิตใจไม่ต้องเกรงใจใครจะทำเสียงดังแค่ไหนก็ได้อะไรแบบนี้ก็เลยมีห้องส่วนตัวด้วยนะคะซึ่งห้องนี้จะราคาประมาณคืนละ 1,200 บาทก็ไม่แย่นะราคาแบบโอเคเลยแล้วก็โลเคชั่นก็ไม่ได้อยู่แบบไกลมากก็คืออยู่ในเมืองเลยนะคะทุกคนมาดูผลไม้เราสิผลงานเราในการมาบราซิลครั้งนี้มีอันนี้อยู่6 ลูกสตรอเบอรี่อยู่6 ลูกมีรีวิวมีแอปเปิ้ล1 ลูกมีสาวรส2 ลูกอันนี้น่าจะสาวรสแล้วแต่ลูกนี้คือลูกอะไรวะส้มเหรออ๋ออันนี้มะม่วงจิ๋ว2 ลูกสาวรส6 ลูกได้ชิมเมื่อตะกี้ที่เขาให้ชิมอ่ะเขาน่าจะคิดรวมกับไอ้เมื่อกี้ด้วยนี่แหละก็โอเคนะใช่ไหมไปเสิร์ชในChatGPT ว่าแบบมาตลาดแห่งเนี้ยถ้าจะซื้อผลไม้อ่ะต้องรู้อะไรบ้างคือมันก็แบบเขียนเตือนมาเลยว่าแบบว่า
ที่ตลาดแห่งเนี้ยมันมักจะแบบว่าไม่แสดงราคาในป้ายแผงขายผลไม้ซึ่งบางครั้งร้านก็จะพยายามให้เราชิมเยอะมากๆอะไรแบบนี้แล้วก็จะคิดเราในราคาที่สูงมากหลังจากนั้นทางที่ดีให้เราต่อราคาบ้างก็เอาเป็นว่าถือว่าเป็นความรู้แล้วกันเผื่อใครที่จะมาบราซิลเซาเปาโลนะแล้วก็ไปตลาดเราต้องถามราคาผลไม้ดีๆแต่ว่าผลไม้เขาค่อนข้างคุณภาพดีแหละเมื่อกี้เท่าที่ชิมคือมันก็จะหวานจริงแล้วมันก็แบบผลไม้แบบลูกใหญ่จริงอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าก็แอบช็อกราคาเล็กน้อยถึงมาก ไปขอนอนอืดๆสักแป๊บหนึ่งโอเคแลกเงินเสร็จแล้วทุกคนกระจายเงินเรียบร้อยชื่นใจเรทโอเคมากเลยนะประมาณ 5.1 นะคะทุกคนก็คือไม่ได้แย่มากแต่ว่าหลังจากนี้ค่ะเราจะไปนั่งเล่นกันที่สวนโมนูเมนต์เนอะจะเป็นเหมือนแบบรูปปั้นที่เป็นเหมือนหนึ่งในไฮไลท์ของเซาเปาโลเหมือนกันแต่ว่ามีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินระหว่างนั่งเล่นดีกว่าจริงๆมันมีน้ำอันหนึ่งเลยที่ใครมาบราซิลจะต้องกินนี่อันนี้โคตรอร่อยอันนี้เขาบอกว่าจะเป็นผลไม้ท้องถิ่นที่เจอได้แค่ที่บราซิลเท่านั้นเอาโดริโทสไหมอันนี้ดีกว่า Hi Uber Holaและเราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะคะไฮไลท์ของเซาเปาโลอนุสรณ์สถานที่เล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของการขยายอาณาเขตของบราซิลที่เล่าผ่านรูปปั้นที่เป็นนักบุกเบิกชาวยุโรปที่เข้ามาค้นพบแผ่นดินบราซิลมีคนขี่ม้านะคะแล้วก็คนขี่ม้านั้นมีใส่กางเขนด้วยนะเป็นเหล่าแบบชายชะกันพร้อมแบบข้างหลังก็จะมีผู้หญิงอุ้มลูกแล้วก็มีขนเรืออะไรแบบนี้นะเดาว่าจะเป็นแบบขนเรือขึ้นฝั่งหรอไม่แน่ใจเหมือนกันก่อนที่ชาวยุโรปจะมานะคะมันก็ต้องมีชาวพื้นเมืองอาศัยอยู่มาก่อนเนาะก็จะเป็นชนเผ่าหลายๆกลุ่มนั่นแหละที่อาศัยอยู่ก่อนแล้วก็จนชาวยุโรปเนี่ยเข้ามาแล้วก็แน่นอนอย่างที่ทุกคนน่าจะเดาถูกนะคะก็เข้ามาเพื่อคาดหวังในเรื่องของทรัพยากรบ้างแร่บ้างนะคะรวมถึงการที่แบบว่าจะทำธุรกิจที่มันจะขยายใหญ่โตก็ต้องนำพามาถึงอะไรแรงงานทาสคลิปที่เราไปกาหน้าเนาะที่เราไปเล่าถึงเรื่องของคุกขังทาสเขาก็นำทาสเนี่ยล่องเรือผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วก็ไปยังโลกใหม่อย่างทวีปอเมริกาเนาะบราซิลก็เป็นหนึ่งในประเทศที่รับแรงงานทาสมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะนี่อนุสรณ์สถานที่หลายคนก็แบบถกเถียงอยู่เหมือนกันว่าอนุสรณ์เนี่ยเขาเล่าผ่านมุมมองของใครจริงๆในเรื่องของความอันตรายหรือว่าที่ทุกคนได้เห็นภาพเห็นข่าวของการปล้นการจี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมจริงๆส่วนหนึ่งก็ต้องพูดได้เลยว่ามันเป็นรากมาจากประวัติศาสตร์ของที่นี่จริงๆคืออย่างที่ทุกคนได้เห็นที่เราเล่าไปว่าแบบมันมีในเรื่องของการค้าทาสเข้ามาแล้วก็จำนวนค่อนข้างที่จะเยอะเพื่อที่จะมาทำการเกษตรในการปลูกกาแฟที่ทุกคนได้เห็นกันว่าบราซิลดังเรื่องกาแฟส่วนหนึ่งก็มาจากการที่แรงงานทาสนี่แหละมาช่วยกันทำการเกษตรตรงนี้อะไรแบบนี้จนกระทั่งยุคของแบบว่ามีการเลิกทาสกันเกิดขึ้นเนาะถ้าใครที่เคยแบบว่าอ่านมาหรือเคยได้ยินมาก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าในยุคของการค้าทาสเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหดหู่แล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆเนาะเพราะนี่มีการกดขี่หลายๆรูปแบบใช่ไหมสิ่งเหล่านี้นั่นแหละมันก็เป็นเหมือนต้นตอที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันเนาะเพราะว่าการที่เขาเลิกทาสเนี่ยทาสตอนสมัยนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รับแบบที่ดินไม่ได้รับการศึกษาก็ไม่ได้มีเงินก็เหมือนเลิกทาสแล้วก็ปล่อยจอยอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างที่จะสูงนะ
คนรวยก็รวยล้นฟ้ารวยโคตรเลย ส่วนคนที่แบบไม่มีจะกินก็อยู่แบบสลัมหรือมันก็จะมีที่เขาเรียกว่าฟาเวลล่านะก็จะเป็นแบบว่าชุมชนของคนที่เขาจะอาศัยอยู่แบบว่าแออัดอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ทำให้เกิดแบบการค้ายาเสพติดหรือการโจรกรรมอะไรต่างๆก็เกิดขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะเนาะถึงแม้ว่าในตัวเมืองซัปโปโรที่เราเห็นนี่เดินมาในสวนละดูแบบโอ้ยมันดูแบบปลอดภัยอะไรแบบนี้แต่ว่าก็มีหลายๆคนบอกว่าเมื่อเราก้าวออกจากเขตที่แบบเขาเตือนเอาไว้อะมันก็คือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะอาชญากรรมหรือเรื่องราวที่อันตรายเนี่ยก็มาจากรากฐานเรื่องพวกนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งนั่นเองแล้วเราก็เดินมาถึงสวนจนได้นะคะเราเรื่องนี้จบอันนี้แหละก็อาจจะเป็นที่มาของคำว่าแบบที่นี่บราซิลก็ได้นะคะเพราะว่าหนึ่งก็คือพอในเรื่องเนี้ยมันแบบหมักหมมขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าเมืองเนี่ยมันก็โตไวมากๆการที่จะดูแลจัดการหลายๆอย่างอ่ะมันก็อาจจะไม่ทั่วถึงพอมีอาชญากรรมเยอะมากๆตำรวจก็อาจจะน้อยจับไม่ทันทำคดีไม่ไหวอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยอาจจะเป็นที่มาว่าแบบที่นี่บราซิลทุกคนนี่ไหนๆก็คุยกันเรื่องแบบโอ้ค่อนข้างที่จะตึงเครียดมากๆเรามากินน้ำนี้กันดีกว่าอันนี้คือน้ำที่เราอุตส่าห์แบบยังไม่แกะบนรถกั้นอกกั้นใจเพราะว่าอยากจะมาแกะให้ทุกคนได้กินแล้วได้ยินเสียงแล้วก็แบบซาบไปด้วยกันนะตอนที่มากลับไทยอ่ะตอนที่แบบมาบราซิลรอบที่แล้วใช่ปะแล้วก็กลับไทยเสิร์ชหาไอ้ยี่ห้อเนี้ยก็แบบฉันสามารถนำเข้าสิ่งนี้ได้ปะวะคือมันอร่อยจริงๆอย่างที่ทุกคนเห็นมันจะเขียนเลยนะว่า Original do Brazil ก็คือเป็นน้ำออริจินอลที่บราซิลเลยคือเราจะเห็นที่นี่เท่านั้นแต่ก็อาจจะมีแบบประเทศอื่นบ้างแต่ว่าหลักๆก็คือจะเป็นที่บราซิลนั่นแหละคือใครมาต้องกินคือมันอร่อยมากอร่อยเหมือนเดิมถ้าจินตนาการไม่ของน้ำมันจะเหมือนรสชาติน้ำผลไม้ซ่าๆที่มีกลิ่นผลไม้หอมๆที่มันไม่ใช่กลิ่นผลไม้ที่เราคุ้นเคยแต่มันก็ไม่ทำแม่งมันไม่ได้เหม็นแล้วมันก็หอมแล้วมันก็หวานกำลังดีอร่อยมากอันนี้สดชื่นอากาศร้อนๆได้กินน้ำซ่าๆชื่นใจและสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการมาบราซิลข้อที่2รถติดมากรถติดโคตรตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา20:30แล้วนะจากที่เราไปนั่งเล่นที่สวนมาใช่ไหมจริงๆเมื่อตะกี้เนี่ยเราไปกินข้าวเย็นมาแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแบบอยากจะ enjoy eating ไงคือเมื่อกี้เราไปกินเนื้อย่างแบบสไตล์บราซิลมาคือถ้าใครมาบราซิลจะต้องไปกินเนื้อย่างสไตล์บราซิลที่เขาจะแบบเนื้อแบบหั่นไม้เงี้ยเป็นแบบว่า all you can eat ก็คือเหมือนเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็ไปนั่งแล้วเขาก็จะมีแบบเนื้อมาแล้วก็สับเป็นพิคันย่าบ้างเป็นเนื้อวัวส่วนนั้นส่วนนี้อร่อยมากหัวละประมาณ 1,500 แต่ว่ากินเนื้อได้ฉ่ำๆไม่อั้นแต่กินจริงๆแล้วกินเสร็จตั้งแต่6 โมงเย็นนะทุกคนแต่กว่าจะหารถหาอะไรตอนนี้คือ20:30รถติดมากหาอูเบอร์ไม่ได้เลยเท่าที่อาจจะอากาศได้หลังจากนี้นะคะเราว่าถ้าในช่วงเวลาเลิกงานอาจจะต้องเผื่อเวลาในการเดินทางคูณสัก2ประมาณนี้ทุกคนสำหรับวันแรกของการเดินทางมายังอเมริกาใต้นะคะยาวไกลมากๆยาวนานมากๆหวังว่าจะเป็นมุมมองใหม่ๆละกันจากที่เราเที่ยวมาวันนี้นะมันอาจจะสรุปไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่าเรารู้สึกได้ด้วยตัวเองว่าเราโตขึ้นเยอะมากต่างจากตัวเองเมื่อตอนที่มาอเมริกาใต้ 2-3 ปีที่แล้วความคิดคือคิดมากขึ้นเยอะแล้วก็ระวังตัวมากขึ้นเยอะย้อนกลับไปดูได้นะคะตอนสมัยแบบ 2-3 ปีที่แล้วที่เรามาปาตาโกเนียไปมาชูปิชูอะไรเงี้ยที่เราไปเดินทางรถไฟมืดๆคนเดียวอะไรเงี้ยตอนนั้นมันก็คงแบบเป็นเด็กอารมณ์แบบว่ามาดีว่าไม่กลัวอะไรเลยคือรู้สึกว่าฉันไม่ตายหรอกแค่3 ปีมันก็ทำให้เห็นว่าแบบจริงๆมันแบบมันใกล้ตัวมากไม่ว่าจะประเทศไหนเนาะที่แบบมาเที่ยวคนเดียวหรืออะไรแบบเนี้ย
ความปลอดภัยสำคัญที่สุดทุกคนแล้วก็อันนี้ในมุมมองของเราเนาะใครที่อยากจะมาเที่ยวบราซิลยิ่งเป็นผู้หญิงเที่ยวคนเดียวหรือว่าโซโล่แบ็คแพคกิ้งอะไรแบบเนี้ยแนะนำให้นั่ง Uber เลยอย่างที่ทุกคนได้ดูในคลิปนี้เนาะว่ามันก็เที่ยวคนเดียวได้แต่เราก็ไม่สามารถรับประกันพูดได้เต็มปากว่ามาเลยมันปลอดภัยอะไรแบบนี้ระวังตัวแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีสติเยอะๆจริงๆแล้วความอันตรายของบราซิลอะเราไม่ได้อยากให้มองว่าคนที่นี่อันตรายเลยอาชญากรรมหรืออะไรแบบเนี้ยคือเรารู้สึกว่าความอันตรายของที่เนี่ยมันมาจากแบบรากฐานของโครงสร้างและระบบหลายๆอย่างของประเทศที่มันทำให้แบบว่าส่งต่อมาจนถึงปัจจุบันมาอย่างที่เราได้พูดไปก็เอาเป็นว่าใครที่จะเดินทางไปเที่ยวไหนก็ขอให้สนุก enjoy หาข้อมูลเยอะๆแบบระวังตัวเยอะๆแต่ว่าถามว่าวันนี้พลาดไหม ผลไม้1,500ฉันก็ไม่รู้จะพูดได้ รู้สึกว่าหาข้อมูลเยอะๆแต่ฉันก็ยังพลาดเรื่องผลไม้1,500อยู่ดีเมื่อกี้ตอนที่แบบพยายามจะเลิกคิดเรื่องผลไม้1,500แล้วนะแต่ฝากนิดนึงเถอะฉันเพิ่งคิดได้ว่าซื้อสิ่งพวกนี้มาจะเอามีดที่ไหนปอกวะคือวันเนี้ยจะแบบกลับมากินผลไม้มีดไม่มีเอาเป็นว่าทุกคนวันนี้ก็เป็นคลิปแรกอาจจะเป็นแค่น้ำจิ้มย่อยๆเป็นกำลังใจให้ฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับการเดินทางในเวอร์ชั่นจะวัย30แล้วก็เติบโตมากขึ้นเยอะแล้วก็การเดินทางจากบราซิลไปจนถึงใต้สุดของโลกอย่างอูซุยาประเทศอาร์เจนตินายังอีกยาวไกลนักนะคะและวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นอีก1วันที่เราจะอยู่ที่เซาเปาโลนะแล้วเราก็จะพาทุกคนแล้วก็ตัวเองนี่แหละไปดูมุมมองใหม่ๆอีกอันหนึ่งที่เราไม่เคยรู้เลยว่าเซาเปาโลประเทศบราซิลที่อยู่ซีกหนึ่งของโลกกับตรงข้ามกันของโลกใบนี้คือญี่ปุ่นมันจะมีชุมชนคนญี่ปุ่นที่มาอยู่ในบราซิลและตั้งถิ่นฐานให้จนกลายเป็นเมืองญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่นได้ยังไงคือปกติเราจะเห็นไชน่าทาวน์คนจีนอพยพมาอะไรแบบเนี้ยแต่ที่บราซิลคือคนญี่ปุ่นอพยพมาเราก็เลยรู้สึกว่าพวกเนี้ยเราจะไปเที่ยวเต็มๆกันครึ่งวันนะคะที่ย่านลิเบอร์ดาดนะคะหรือว่าย่านอิสรภาพนะคะที่เป็นย่านดินแดนของคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่กันมาอย่างยาวนานเราก็จะไปดูว่าซีกหนึ่งของโลกจากเอเชียสู่อเมริกาใต้ขนาดบินมาปัจจุบันน่ะที่ใช้เทคโนโลยีเครื่องบินแล้วอะยังใช้เวลาเกือบ3 วันอะแล้วคนเมื่อก่อนที่เขาจะมาตั้งถิ่นฐานนั่งเรือมาทำไมมาเพื่ออะไรขอทุกคนติดตามกันด้วยนะคะคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปดูคนญี่ปุ่นในบราซิลนะแล้วก็จะพาทุกคนเดินทางไปยังตอนใต้ของบราซิลอย่างน้ำตกอีกัวซูด้วยค่ะน้ำตกที่เราอยากมากติดตามกันอีกยาวๆเป็น10 EP เลยการเดินทางรอบนี้นะเพราะว่ามันไกลจริงๆค่ะทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนไปลุยกันต่อไปอาบน้ำก่อนไม่ได้อาบมาจะครบ2 วันแล้วมั้งหนาวมากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมและไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะคะก็ฝากด้วยนะกับประกันการเดินทางต่างประเทศชับค่ะกับแคมเปญใหม่ Your Trip Your Pick ทริปนี้คุณเลือกได้อย่าลืมไปใช้โค้ดส่วนลด PKP 2 ภาคกันด้วยนะคะลดไปเลย 25% แล้วก็ e-voucher สูงสุด800 บาทใช้ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่31 พฤษภาคม 2569 เท่านั้น